สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัดวล็อกให้ทุกคนได้ดูกันหลังจากที่ปล่อยไปแล้วคลิปที่แล้วเนาะคือวันนี้เราจะต้องเดินทางไปประเทศเนเธอร์แลนด์และคนอาจสงสัยว่าเดินทางไปเนเธอร์แลนด์เดินทางไปยังไงเหรอแน่นอนล่ะค่ะไม่ได้ขึ้นรถไปนะคะ แล้วก็จะขึ้นเครื่องบินไปนะคะซึ่งเครื่องบินที่เราจะไปนั้นเป็นของ EVA Air เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าในเครื่องบินของ EVA Air นั้นเป็นยังไงวันนี้ก็เหมือนกับการมาอัดวล็อกรีวิวเครื่องบินแหละแต่ถามว่าเข้าใจไหมนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วได้ทำการเช็คอินอะไรต่างๆแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราก็อยู่ที่เกต D7 นะจ๊ะคือตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องอยู่ถามว่าเช็คอินนานไหมมันก็ไม่นานนะเพราะว่าเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วก็แค่มาดรอปกระเป๋าเท่านั้นเองเนาะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันว่าในเครื่องมันมีอะไรบ้างตอนนี้รู้สึกอายมากที่ทุกคนเดินผ่านฉันแล้วก็มองหน้าฉันนะจ๊ะต่อไปก็แล้วที่ไฟล์ที่เราขึ้นนะมันมี Wi-Fi เว้ยคือ Wi-Fi เนี่ยไม่ได้ฟรีนะต้องซื้อก่อนในเว็บไซต์เนาะเพื่อเอา Voucher Code มากรอกเราซื้อ24ชั่วโมง665 บาทเนาะแล้วจำไม่ผิดแต่ตอนนี้ก็รอเขาเสร็จนะฮะสำหรับเครื่องบินลำนี้เนาะก็ที่นั่งสะดวกสบายมากคือกว้างมากแล้วบอกพวกที่นั่งอะไรก็รู้สึกว่าจะดีมากเลยเพราะว่ามันนุ่มๆมันไม่เหมือนของ KLM อ่ะอันนี้เราก็ไม่ได้พลาดพิงนะแต่แค่แบบเปรียบเทียบให้ดูแต่เราถือว่าถ้าเราได้ตั๋วเครื่องบินราคาเนี้ยราคาถูกๆอะแล้วแบบที่นั่งดีทุกอย่างดีหมดอะเราว่ามันก็โอเคเนาะฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำของเครื่องบินเนาะเนี่ยก็ข้างนอกมืดมากนะคะก็เลยมาถ่ายอยู่ในห้องน้ำก็จะพาทุกคนมาดูด้วยว่าห้องน้ำมันเป็นยังไงเนาะตอนนี้แบบเครื่องบินสายมากนะคะในห้องน้ำมันก็จะมีเนี่ยเป็นแบบเป็นก๊อกน้ำล้างมือแบบเป็นเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบพวก facility ต่างๆพวกที่ล้างมือล้างอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีชักโครกอะไรเงี้ยก็เหมือนเครื่องบินปกติเนาะเดี๋ยวตอนนี้ต้องออกมาข้างนอกแล้วเพราะว่ามันมีสัญญาณเตือนอันนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวต้องออกไปแล้วเดี๋ยวพอถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกคนนะจ๊ะว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าพูดอะไรมากไม่ได้ในเครื่องบินเนาะโอเคไปแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสกิปโฮแล้วเนาะเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะก็จะบอกว่าสายการบินที่เราขึ้นเนี่ย EVA เนี่ยก็ถือว่าเป็นสายการบินของเอเชียแล้วก็มาตรฐานน่าจะเทียบเท่ากับการบินไทยซึ่งเราไม่เคยขึ้นหรอกแต่ว่าโดยรวมเราก็ถือว่าดีนะที่นั่งอะไรทุกอย่าง Facility ครบทุกอย่างเลยอะตัวเราประทับใจนะอยากให้ทุกคนได้แบบลองสัมผัสกันดูเป็นตัวเลือกหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะแต่เราก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเนาะโอเคตอนนี้ขอตัวไปเหนื่อยตอนนี้ก็ขอตัวไปรับกระเป๋าแล้วก็ไปตม.ก่อนโอเคไปแล้วบ๊ายบายลูกทุกคนเนี่ยเรามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังเว้ยคือตอนที่อยู่บนเครื่องบินอะเหมือนกับว่าเครื่องบินมันจะตกอะคือแบบมันสั่นนะทั้งตอนที่อยู่ไทยอะตอนที่บินจากบ้านใช่ไหมไปไปกรุงเทพเครื่องบินสั่นแรงมากจนหัวจะโขกกับฝาแล้วพอตอนแบบมาในทะเลเนี่ยมันก็สั่นอีกอะไรเงี้ยสั่นไปสั่นมาจนแบบจนครูบอกว่าให้คาดเบลให้อะไรประมาณเนี้ยนานมากประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยผมคิดว่าเครื่องบินจะตกแล้วเนาะแต่ยังไงก็
รอดชีวิตมาได้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบอยากให้ทำรีวิวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะจ๊ะตอนนี้รถไฟเหวี่ยงมากเลยซ้ายเอียงขวาอยู่เนาะโอเคไปแล้วอายคนนะจ๊ะเมื่อกี้นี้มีคนมองอยู่ไปแล้วบาย